สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำริบบิ้นฐาน8มีชื่อว่าดาว8แฉกทำเป็นตัวเปล่าใส่เหรียญที่หลังได้ เพื่อนๆสามารถเปลี่ยนสีได้ตามใจชอบได้เลย ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไป อุปกรณ์มีดังนี้ ริบบิ้นตาระฆังเบอร์ 2 สีฟ้าพาสเทล 4 เส้น ยาว 115 เซนติเมตร เหรียญ แหนบ และกรรไกร เมื่อเตรียมอุปกรณ์พร้อมแล้วเราก็มาเริ่มทำกันเลย นำริบบิ้นสีฟ้าพาสเทลพับให้ห่างกัน 3 เซนติเมตร ให้ด้านยาวกว่าอยู่ด้านบน จับริบบิ้นเส้นที่ 1 ขึ้นมา เส้นที่ 2 คล้องเส้นที่ 1 เส้นที่ 3 คล้องเส้นที่ 2 เส้นที่ 4 สอดเข้าไปในเส้นที่ 1 แล้วคล้องเส้นที่ 3 แล้วดึงให้กระชับ จับริบบิ้นพับทะแยงมุมทั้ง 4 เส้น เส้นที่ 4 สอดล็อกริบบิ้น จับริบบิ้นเส้นที่ 1 เส้นที่ 2 ทับเส้นที่ 1 เส้นที่ 3 ทับเส้นที่ 2 เส้นที่ 4 ทับเส้นที่ 3 แล้วปล่อยริบบิ้นเส้นที่ 1 วางลง จับเส้นด้านล่างขึ้นมาด้านบน เส้นที่ 2 วางลง เส้นล่างขึ้นบน เส้นที่ 3 วางลง เส้นล่างขึ้นบน เส้นที่ 4 วางลง เส้นล่างขึ้นบน เส้นที่ 5 วางลง เส้นที่ 6 สอดเข้าไปในช่องที่ 1 เส้นที่ 7 สอดเข้าไปในช่องที่ 1 แล้วออกในช่องที่ 2 เส้นที่ 8 สอดเข้าไปในช่องที่ 1 ช่องที่ 2 แล้วออกในช่องที่ 3 แล้วดันริบบิ้นเข้าหากันตรงกลาง พลิกกลับด้าน ต่อไปเราจะข้าม 4 เส้น จับริบบิ้นเส้นที่ 1 ข้าม 4 เส้น เส้นที่ 2 ข้าม 4 เส้น เส้นที่ 3 ข้าม 4 เส้น เส้นที่ 4 ข้าม 4 เส้น เส้นที่ 5 สอดเข้าไปในช่องที่ 5 เส้นที่ 6 สอดเข้าไปในช่องที่ 5 แล้วออกช่องที่ 6 เส้นที่ 7 สอดเข้าไปในช่องที่ 5 ช่องที่ 6 ออกช่องที่ 7 เส้นที่ 8 สอดเข้าไปในช่องที่ 5 ช่องที่ 6 ช่องที่ 7 แล้วออกในช่องที่ 8 แล้วดึงริบบิ้นให้กระชับ พลิกกลับด้าน สอดเก็บริบบิ้นโดยสอดผ่าน 3 ช่อง ทำเหมือนกันทั้งหมด 8 เส้น แล้วดึงริบบิ้นให้กระชับ พับริบบิ้นไปด้านหลัง จับริบบิ้นโค้งมาแบบนี้ แล้วสอดริบบิ้นจากด้านนอกเข้ามาด้านใน โดยสอดผ่าน 1 ช่อง
กดริบบิ้นให้เป็นรอย ทำเหมือนกันทั้งหมด 8 เส้น แล้วดึงริบบิ้นให้กระชับ พับริบบิ้นมาด้านหน้า แล้วสอดลงในช่องซ้ายมือ โดยเราจะสอดผ่าน1ช่อง แล้วดึงให้กระชับ ทำให้ครบทั้งหมด 8 เส้น แล้วดึงให้กระชับ พับริบบิ้นขึ้นด้านบน แล้วจับปลายริบบิ้นโค้งลงมาแบบนี้ สอดในช่องขวามือ จัดริบบิ้นให้เป็นรูปสามเหลี่ยม ทำเหมือนกันทั้งหมด 8 เส้น แล้วดึงให้กระชับ สอดเก็บริบบิ้นโดยพับริบบิ้นไปด้านหลัง แล้วสอดลงในช่องทางขวา ปลายริบบิ้นจะชี้ขึ้นด้านบน ทำเหมือนกันทั้งหมด 8 เส้น แล้วดึงริบบิ้นให้กระชับ พับริบบิ้นไปด้านหลัง อ้อมไปด้านหลังรูปสามเหลี่ยม แล้วพับขึ้นมาด้านหน้า ริบบิ้นก็จะอยู่ตรงกลาง แล้วพับริบบิ้นไปด้านหลังอีกครั้ง
ช้ริบบิ้นสอดนำทาง โดยสอดริบบิ้นผ่าน3ช่อง แล้วดึงริบบิ้นให้กระชับ ทำให้ครบทั้งหมด8เส้น แล้วดึงให้กระชับ จับริบบิ้นโค้งไปด้านหลังทางซ้าย แล้วพับมาด้านหน้า ใช้ริบบิ้นสอดนำทาง โดยสอดริบบิ้นผ่าน3ช่อง ดึงให้กระชับ ทำเหมือนกันทั้งหมด8เส้น ดึงริบบิ้นให้กระชับ พลิกกลับด้าน ตัดริบบิ้นให้เหลือประมาณ4 เซนติเมตร
แล้วสอดเก็บริบบิ้นโดยสอดผ่าน3ช่องทำให้ครบทั้งหมด8เส้นสำหรับเหรียญโปรยทานดาว8แฉกทำเป็นตัวเปล่าได้ใส่เหรียญที่หลังได้เพื่อนๆเปลี่ยนสีได้ตามใจชอบได้เลยถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไปขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ